กทุกทีเลยแป๊บหนึ่งเอามาแล้วนะครับผมนะอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งนะหนูขอไปเอง ส่งมาครับผมเขาเรียกถุงหลุดเฮ้ยทำไมเอ็นชัวมาหลายถุงจังเลยอ่ะฟิลิปปินส์ขายทันไหมมีหลายถุงแล้ว มาแล้วขายทันแล้วขายทันแล้วเอ็นชัวมีอยู่แล้ว ขายทันแล้วมาแล้วครับจะมาเอ็นชัวแบบนึงเอ็นชัวถุงที่145 146 147 148เป็นเอ็นชัวทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่มันเป็นแบบถุงปริมาณเป็นแบบกระป๋องเป็นแบบกล่องนะคะคือสูตรของตัวเอ็นชัวหลักๆแล้วอะค่ะมันจะเป็นสูตรเพิ่มโภชนาการเพิ่มวิตามินให้กับคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหลังผ่าตัดต้องให้อาหารผ่านทางสายน้ำเกลือนะคะสามารถให้ทานเอ็นชัวได้เลยหรือคนปกติอย่างเราเนี่ยทานได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่รสชาติมันจะมีรสชาติที่เป็นรสธัญพืชแล้วก็รสวานิลาจริงๆมันมีมากกว่านี้นะแต่วันนี้เราเอามา2รสชาติที่ขายดีแล้วราคาของเอ็นชัวการันตีแล้วว่าในช้อปปี้ราคาดีเพราะส่วนตัวเคยไปซื้อข้างนอกกันในร้านขายยาได้เป็นราคาเต็มแบบไม่ลดเลยคือถึงแม้ว่าลดอาจจะแค่นิดหน่อยแต่ล่าสุดที่ไปซื้ออะขนาดเป็นกระป๋องเล็กอะแอร์ซื้อตอนนั้นมา1,000 กว่าบาทอะซึ่งพอมาดูในช้อปปี้ราคาเบากว่าเยอะเลยแต่ว่าตอนนั้นแบบตอนนั้นรีบไงแต่แนะนำถ้าจะซื้อตุนนะแนะนำให้มาซื้อในช้อปปี้เลยนะคะอย่าลืมกดโค้ดด้วยมันเป็นสิทธิที่ลูกค้าควรจะได้นะคะจัดไปต่อไปนะคะขอไปกันที่เคสมือถือน่ารักเบอร์ถุงที่165 166 168 169ยาวไปจนถึง177ตอนนี้อะไรกำลังมาสูงไม่หมดชิก็มาแต่หมายถึงว่าตอนนี้ของอะไรก็ตามอ่ะที่เห็นคอลแลบเยอะมากทั้งเซนทรัลมินิโมโนอะไรอีกอะโรงหนังซูโทเปียคือแบบนางมาแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้ก็จะมีเคปมอนชิที่ลูกค้าถามหากันเยอะถุงที่667 บาทแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีหลายเริ่มตั้งแต่11เลย11 Pro 11 Pro Max นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นที่แบบฮิตฮอตอะเช่นแบบ14 15 16อย่างเงี้ยหมดไม่มีเกลี้ยงแล้วเคสนางแบบน่ารักมากเป็นมอนชิสีชมพูปะได้ใช่ตอนนี้ไม่ถึงไว้ขอบใดๆก็ถ่ายใช้แล้วเหรอใช้อยู่ปะก็หรอทำไมอันนี้ตั้งใจซื้อให้น้องสาวหรือว่าซื้อใช้เองแล้วแบบอ๋อเป็นเหมือนแบบปัดถุงแล้วก็ไม่ถึงไอตัวเคสใช่ไหมมันมีเป็นในนี้ด้วยนะเฮ้ยแล้วมันมีเป็นแมกเนตด้านหลังปะคะอ๋อผมI know แต่มันจะมีเป็นเหมือนตัวแมกเนตด้วยที่เป็นตัวกระเป๋าอ่ะแล้วแต่รุ่นแต่ตัวกระเป๋าเนี้ยก็คือ327ใช่แล้วก็จะมีรุ่นธรรมดาก็เนี่ย175 176 177น่าจะเป็นหลักหลายลายสลับกันไปนะคะ DJI มาอีก DJI มีทั้งตัวที่เป็นแบบถ่ายบล็อกแล้วก็ Action 6 Insta 306 360ครับก็มีมาเหมือนกันแบบใช้งานแบบง่ายๆนะคะคลิปเป็นครับก็เป็นคลิปเป็นครับเฮ้ยทำไมเวลาปัดแล้วมันชอบปัดไปไลฟ์ต่อไปอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ยหรอหรือต้องเปลี่ยนใหม่ละคลิปเป็นครับไม่ดีคลิปเป็นครับผมไม่ดีมาต่อกันที่ตัวของใช้ภายในบ้านนิดนึงแล้วกันของใช้ในบ้านแบบกระจุกกระจิกกุบกิบใดๆ